สวัสดีพี่น้องป้อปลายสุขุสุขคนมากพี่น้องตำซุปเปอร์อีกแล้วพี่น้องข่อยมากตีนไก่มันมีคอลลาเจนเนาะดูเลยตีนไก่ที่มีคอลลาเจนดูดิแบบแซ่บนัวแห้งบบงผักขาถ้ามากแคนตีนมันก็สิแซ่บเนาะผักบุ้งกระปุ่นคือแสบแห้งเบิ่งน้ำปลาไหลนัวมันร่อนง่ายมากข้าวผัดกระสิบเอิญตำซุปเปอร์เนาะเบิ่งขนาดข้อมันลงไปผักขากับข้าวปุ้นติดกัน
อืมอืมแซ่บอืมมันตับ